ตัวไม่ได้หลังจากทำสไลด์แล้วพูดได้แคลเซียมตัวเดียวค่ะ40 นาทีนะก็มีไดเวเลนต์จะมีแคลเซียมฟอสเฟตแล้วก็แมกนีเซียมนะเราไม่สามารถค่ะ40 นาทีเอาแคลเซียมอย่างเดียวพอแคลเซียมเนี่ยก็ในร่างกายเราก็จะมีประมาณ1 กิโลหรือว่า1,000 กรัมนะคะ99%จะอยู่ในโบนในรูปของไฮดรอกซีแอปไทต์นะคะแล้ว 1% นี่ก็จะอยู่ในเอ็กซ์ตราเซลลูลาร์ฟลูอิดนะก็จะมีการเซอร์คูลเลตระหว่างโบนกับเอ็กซ์ตราเซลลูลาร์ฟลูอิดได้ก็คือประมาณ 1%แคลเซียมเนี่ยก็วันหนึ่งเราก็รับประทานประมาณ 1,000 มิลลิกรัมนะคะเมื่อเข้ามาในลำไส้แล้วเนี่ยก็จะเข้าไปในพลาสมาเอ็กซ์ตราเซลลูลาร์ฟลูอิดและสุดท้ายก็จะเข้าไปในกระดูกนะคะมันก็จะมีส่วนที่ซีครีตออกมาจากพลาสมาเอ็กซ์ตราเซลลูลาร์ฟลูอิดประมาณ 200 มิลลิกรัมเข้ามาในอินเทสทีนก็ผ่านทางพวกเอนไซม์ digestive fluid อะไรทั้งหลายนะคะส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปในโบนทางออกของแคลเซียมส่วนเกินเนี่ยก็ออกทางอุจจาระประมาณ 400 มิลลิกรัมและปัสสาวะประมาณ 200 มิลลิกรัมจะเห็นว่าออกทางอุจจาระก็สามารถที่จะออกได้พอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้นก็เป็นทางเลือกในกรณีที่ผู้ป่วยเราไตวายแล้วก็ไม่สามารถขับแคลเซียมออกทางปัสสาวะได้นะคะอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะ extracellular calcium เนี่ยที่ก็คืออยู่ใน extracellular fluid เนี่ย 50% ก็จะอยู่ในรูป free ionized calcium 10% เนี่ยจะจับกับฟอสเฟตแล้วก็ซิตเรตนะคะแล้วก็ 40% เนี่ยก็จะจับกับซีรัมโปรตีนโดย 90% อันนี้จะจับกับอัลบูมินซึ่งเป็นส่วนที่ pH dependent ดังนั้นจึงทำให้เกิดภาวะที่เวลาเรามี acidosis เนี่ยก็จะมีซีรัมแคลเซียม ionized calcium สูงขึ้นแต่ถ้า alkalosis เวลาที่คนไข้มี hyperventilation syndrome เนี่ยก็จะมี ionized calcium ลดลงก็เพราะว่าเป็นส่วนที่จับกับอัลบูมินที่มัน pH dependentนี้จะเห็นว่าเมื่อมีการเพิ่มของ pH จะมีการลดลงของ ionized calcium เนื่องจากมีการเพิ่มขึ้นของการจับกับอัลบูมินแล้วก็ถ้าซีรัมอัลบูมินลดลงเราก็จะพบว่าซีรัม total calcium ลดลงแต่ ionized fraction จะไม่เปลี่ยนแปลงนะจะเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของ pH นะคะแล้วก็อีก 10% จะจับกับ globulin อันนี้ก็จะพบในกรณีที่คนไข้มี hyperglobulinemia ทั้งหลายที่อาจจะทำให้ซีรัม total calcium สูงขึ้นได้บ้างแต่ ionized อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้ก็จะแรงกว่าในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงของซีรัมอัลบูมินแคลเซียมนี่ก็จะเรกูเลตด้วยแคลเซียมเซนซิงรีเซปเตอร์ที่อยู่ในต่อมพาราไทรอยด์นะนอกจากนี้ยังพบแคลเซียมเซนซิงรีเซปเตอร์อยู่ที่ไตด้วยเดี๋ยวก็จะมีพูดต่อไปนิดหน่อยที่สำคัญก็คือต้องรู้ว่ามันเซนส์ด้วยแคลเซียมเซนซิงรีเซปเตอร์ที่ต่อมพาราไทรอยด์ก็คือเมื่อมีการลดลงของซีรัมแคลเซียมเนี่ยแคลเซียมเซนซิงรีเซปเตอร์เนี่ยก็จะถูกแอคทีเวตแล้วก็จะทำให้มีการหลั่งฮอร์โมนพาราไทรอยด์ออกมาเพิ่มมากขึ้นฮอร์โมนพาราไทรอยด์จะไปเพิ่มการสลายกระดูกนะคะแล้วในขณะเดียวกันที่ไตเนี่ยก็จะไปเพิ่มการดูดซึมกลับของแคลเซียมเดี๋ยวจะมีให้ดูว่ามันดูดซึมกลับทางไหนบ้างในขณะเดียวกันฮอร์โมนพาราไทรอยด์จะไปลดการดูดซึมกลับของฟอสเฟตก็คือ PTH เนี่ยดูดซึมแคลเซียมเพิ่มขึ้นหรือทำให้เกิดฟอสโฟทูเรียแล้วก็ไตยังมีการสร้าง1:15ไฮดรอกซีไวตามินดีเพิ่มขึ้นด้วยในกรณีที่มีภาวะไฮโปแคลซีเมียไปทำให้ลำไส้มีการดูดซึมแคลเซียมและฟอสเฟตเพิ่มขึ้นดังนั้นอันนี้มันจึงเจ้ากันอันนี้มีฟอสโฟทูเรียแต่อันนี้มีการดูดซึมฟอสเฟตเพิ่มขึ้นในทางเดินอาหารผลออกมาฟอสเฟตก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้ก็จะเป็นรีสปอนส์ของร่างกายต่อภาวะไฮโปแคลซีเมียแคลเซียมถูกดูดซึมที่ไหนบ้างนะคะก็ตั้งแต่ proximal convoluted tubule เป็นส่วนใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างจะดูดซึมผ่านทาง passive reabsorption ที่ proximal convoluted tubule ก็อิเล็กโทรไลต์เป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ที่บริเวณ thick ascending limb ที่บริเวณ loop of Henle ก็ส่วนหนึ่งที่บริเวณ distal tubule ก็อีกส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ collecting duct นิดหน่อยนะก็อันนี้ก็ไม่ค่อยมีความหมายอะไรมากนะเพราะว่าจริงๆแล้ว regulatory site ของการ absorption ของแคลเซียมเนี่ยอยู่ตรงบริเวณ distal tubule แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแคลเซียมจะถูก reabsorb ที่ proximal tubule เป็น passive reabsorption อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราจะต้องเข้าใจนะคะก็คือตรงบริเวณ thick ascending limb เพราะว่ามันมีผลต่อโรคหลายๆโรคใช่ไหมคะแล้วก็ในการให้ diuretics นะก็คือเป็น paracellular calcium transport ที่ thick ascending limb ของ loop of Henle
นะตรงบริเวณนี้เราก็จะมีโซเดียมโพแทสเซียม2คลอไรด์โคทรานสปอร์เตอร์มีรอมเคใช่ไหมคะทำให้มีเครีไซเคิลกลับออกมามีโซเดียมโพแทสเซียม ATPase เป็นที่ให้พลังงานในบริเวณนี้มีแคลเซียมเซนซิงรีเซปเตอร์ด้วยเช่นกันอันนี้ที่บอกว่าที่ไตมีอยู่ที่ไหนก็คือที่บริเวณ thick ascending limb ก็จะทำหน้าที่ regulate การ reabsorption ของแคลเซียมตรงบริเวณ paracellular pathway นี้นะคะและตรงนี้ก็จะพบว่ามีคลอไรด์ทรานสปอร์ตด้วยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบทั้งหมดของ Bartter syndrome ถูกไหมความผิดปกติของอันนี้ก็ทำให้เกิด Bartter ได้พี่จำไม่ได้หรอกนะtype ไหนอันนี้ผิดปกติของเราคิดก็เกิดได้ผิดปกติของคลอไรด์ channel ก็เกิดได้นะคะทีนี้เกิดเวลาแคลเซียมแอบซอร์ปชันทำยังไงก็เมื่อมีการแอบซอร์บของโซเดียมโพแทสเซียม2คลอไรด์เนี่ยเข้าไปเนี่ยก็จะมีการรีไซเคิลของโพแทสเซียมออกมาทางรอมเคนะคะประจุบวกที่เกิดขึ้นนี้จะไปผลักให้แคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมด้วยแล้วก็โซเดียมด้วยเนี่ยถูกดูดซึมผ่านทางไทป์จังชันที่ชื่อว่าปัจจุบันเขาจะใช้คำว่าคลอริน16มากกว่าพาราเซลิน1ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราบอกว่าคนไข้มีไฮเปอร์แคลซีเมียหลังจากที่เรา expand volume เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามีการให้ฟูโรสไมด์ไดยูเรติกใช่ไหมคะอันนี้ยังไม่ได้มีเนาะเดี๋ยวมีอีกนะอันนี้ก็เอาให้รู้ไปก่อนก็คือการดูดซึมโซเดียมโพแทสเซียม2คลอไรด์ทำให้มีโพแทสเซียมรีไซเคิลออกมาผลักให้เกิดการดูดซึมของทั้งโซเดียมแคลเซียมและแมกนีเซียมผ่านทางพาราเซลิน1อันนี้เป็นreabsorption ที่ติด ascending limb ที่ proximal tubu ก็เป็น passive ธรรมดาตามโซเดียมแอบซอร์บแคลเซียมก็ตามไปด้วยนะคะส่วนตรงบริเวณที่ distal tubu เนี่ยจะเป็น active transport นะคะผ่านทางแคลเซียม ATPase อันนี้นะคะผ่านทางผ่านทาง TRPB5 แคลเซียม channel TRPB5 เนี่ยเป็นแคลเซียม channel ซึ่งต้องอาศัยพลังงานจากโซเดียมโพแทสเซียม ATPase นะคะเมื่อแคลเซียมเข้ามาแล้วเนี่ยจะจับกับโปรตีนหรือว่าแคลเซียมไบดิ้งโปรตีนที่ชื่อว่าคาวินดิน 9K หรือ 28K จากนั้นเนี่ยแมคานิซึมในการออกสู่ basolateral membrane เนี่ยก็จะมีอยู่อย่างน้อย2อย่างก็คือผ่านทางโซเดียมแคลเซียม exchanger ก็โพโซเดียมวิ่งเข้าแคลเซียมวิ่งออกหรือที่ชื่อย่อว่า MCX1 แล้วก็ผ่านทางแคลเซียม ATPase นะคะคืออันนี้หรือมีชื่ออีกชื่อว่า PMCA1B ก็ย่อมาจาก plasma membrane calcium ATPase อันนี้ก็เป็น mechanism ของ basolateral membrane parathyroid hormone receptor มี expression อยู่ตรงนี้มีผลต่อการ absorption ของแคลเซียมผ่านทาง TRPB5 นะคะแต่อันนี้ calcium sensing receptor จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ไดยูเรติกที่มีผลตรงบริเวณนี้ก็คือเป็นไทอะไซด์ไดยูเรติกซึ่งจะมาบล็อกโซเดียมคลอไรด์นะเดี๋ยวจะพูดต่อไปโคทรานสปอร์เตอร์ซึ่งมันจะมีผลต่อแคลเซียมอย่างไรนะคะส่วนตรงบริเวณนี้ก็เป็นโซเดียมโพแทสเซียม2คลอไรด์ไดยูเรติกซึ่งมีแอคชั่นตรงนี้ก็คือฟูโรสไมด์ที่ proximal tubu เนี่ยนอกจากจะเป็นไซต์ของ passive calcium reabsorption แล้วยังเป็นไซต์ของ 1,25 dihydroxy vitamin D synthesis หรือว่า active vitamin D นะคะ passive calcium reabsorption เนี่ยจะเข้ามาผ่านทางตาม concentration gradient แล้วก็เป็น concentration gradient ที่ generate โดย sodium reabsorption ด้วยดังนั้นเนี่ย calcium reabsorption จะเป็นไปตาม sodium reabsorption เวลาที่มี extracellular volume depletion เราจะพบว่าบางทีคนไข้มี hypercalcemia ร่วมด้วยทั้งนี้เพราะว่ามีการเพิ่มขึ้นของ sodium reabsorption และทำให้มีการเพิ่มขึ้นของ calcium reabsorption ด้วยกรณีเช่นนี้ก็มักจะพบในกรณีที่คนไข้เนี่ยรับประทานแคลเซียมซัพพลีเมนต์นะคะหรือมีการรับประทานแอคทีฟวิตามินดีซัพพลีเมนต์ร่วมด้วยและมี volume depletion ก็ทำให้เกิดมี hypercalcemia ได้อันนี้ก็จะพูดถึง mechanism ของ loop diuretics ที่ thick ascending limb of loop of Henle นะคะเมื่อให้ฟูโรเซไมด์เข้าไปเนี่ยจะไปบล็อกปั๊มนี้โซเดียมโพแทสเซียม2คลอไรด์ก็ทำให้มีการลดลงของการทำงานของรอมเคเมื่อมีการลดลงของการทำงานของรอมเคก็จะทำให้แคลเซียมและแมกนีเซียมเนี่ยถูกรีแอบซอร์บลดลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟูโรเซไมด์ก็จะสามารถที่จะไล่โซเดียมออกแล้วก็ไล่แคลเซียมออกจากร่างกายได้ด้วยส่วนแคลเซียมเซนซิงรีเซปเตอร์เนี่ยเมื่อมีภาวะไฮเปอร์แคลซีเมียขึ้นมาเนี่ยก็จะมีการลดลงของแอคทิวิตี้ของแคลเซียมเซนซิงรีเซปเตอร์เมื่อมีการลดลงของแอคทิวิตี้ของแคลเซียมเซนซิงรีเซปเตอร์เนี่ยก็จะมีการกระตุ้นไซคลิก AMP pathway ซึ่งจะไปอินฮิบิตรอมเคอีกทีหนึ่งเมื่อไปอินฮิบิตรอมเคปุ๊บแคลเซียมแมกนีเซียมก็จะไม่สามารถถูกแอบซอร์บผ่านทางไขจังชันนี้ได้ก็จะทำให้มีการสูญเสียแคลเซียมออกจากร่างกายเพื่อ correct ภาวะไฮเปอร์แคลซีเมียนอกเหนือไปจากแอคชั่นของแคลเซียมเซนซิงรีเซปเตอร์ที่ต่อมพาราไทรอยด์แล้วนะ
ส่วนที่ distal convoluted tubule นะคะก็จะมีไซต์เป็นไซต์ของแอคชั่นของพาราไทรอยด์ฮอร์โมนซึ่งจะไปมีผลต่อการเพิ่ม activity ของแคลเซียมของ TRPV5 นะคะอันนี้เป็น plasma membrane calcium ATPase อันนี้ sodium calcium exchanger อันนี้ sodium potassium ATPase ใช่ไหมอันนี้ sodium chloride co-transporter หรือ NCC2 นะคะทีนี้เวลาเราให้ไทอะไซด์ไดยูเรติกเข้าไปเราจะไปบล็อกปั๊มนี้ใช่ไหมไปบล็อกปั๊มนี้แต่ก่อนเขาเชื่อว่าการไปบล็อกปั๊มนี้ทำให้โซเดียมวิ่งเข้ามากขึ้นผ่านทางโซเดียมแคลเซียมเอ็กซ์เชนเจอร์จึงไปผลักให้มีแคลเซียมรีแอบซอร์บเพิ่มมากขึ้นที่เบโซลาเทอรัลเมมเบรนจนเกิดไฮโปแคลซีเมียแต่ปัจจุบันเนี่ยเราพิสูจแล้วว่ามันไม่ใช่แมคแคนิซึมนี้จริงแล้วเนี่ยการให้ไทอะไซด์ไดยูเรติกเข้าไปเนี่ยทำให้เกิด extra cellular volume depletion เมื่อมี extra cellular volume depletion เมื่อกี้ที่บอกไปเนี่ยการมี volume depletion มันจะไป enhance sodium reabsorption ที่ proximal tubule จึงไปเพิ่ม passive calcium reabsorption ที่ proximal tubule ด้วยจึงทำให้เกิดไฮโปแคลซีเมียนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ทานไทอะไซด์ไดยูเรติกมาแล้วแห้งไม่มีแคลเซียมสูงเนี่ยให้แค่ normal saline เข้าไปก็จะสามารถ correct ซีรัมแคลเซียมเขาได้แล้วนะอันนี้ก็จะเห็นว่าจาก study เนี่ยก็จะพบว่าเมื่อได้รับไทอะไซด์ไดยูเรติกเข้าไปเนี่ยมี volume depletion ก็จะมีการ reabsorb โซเดียมมากขึ้นก็คือมีโซเดียม excretion ลดลงแล้วก็มีแคลเซียม excretion ลดลงด้วยก็คือมีการ reabsorb เพิ่มขึ้นทั้งโซเดียมแล้วก็แคลเซียมซึ่งเป็นผลมาจาก extracellular volume depletion นะคะทีนี้มาถึงสาเหตุของไฮเปอร์แคลซีเมียให้ดูสีแดงก่อนสีแดงเป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุดนะคะสาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุดของ cause ของไฮเปอร์แคลซีเมีย true hypercalcemia ก็คือการที่เรา exclude ภาวะ acidosis alkalosis ออกไปแล้ว exclude ภาวะไฮเปอร์อัลบูมินีเมียออกไปแล้วนะคะแล้วก็พวก2 อันนะคะซึ่งอันนั้นจะไม่ใช่ true hypocalcemia แต่เป็นการชิดนะคะสาเหตุของ true hypercalcemia ก็คือการมีแคลเซียมโหลดที่มากจริงๆในร่างกายอันแรกก็คือเป็น primary hyperparathyroidism ที่พบมากใน outpatient setting ส่วนอันที่พบมากใน inpatient setting ก็คือ malignancy เนี่ยจะเกิด hypercalcemia ได้2แบบก็คือผ่านทางการผลิต PTHrP หรือว่า parathyroid hormone related protein หรือเป็น direct bone metastasisก็คือเมทาสเข้าไปในโบนแล้วก็เกิดโบน resorption สาเหตุอื่นๆที่พบได้รองลงมานะคะก็จะเป็นพวกการ Romatus disease นะที่เราพบการ fungal infection TB ที่เราพบบ่อยนะคะการรับประทาน active วิตามิน D ที่มากเกินไปนะคะการมีภาวะ milk alkaline syndrome จะพูดต่อไปว่าเป็นยังไงนะคะก็คือคนที่กินแคลเซียมเยอะๆกิน active วิตามิน D เยอะๆนะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะพบในการได้รับไทอะไซด์ไดยูเรติกแล้วก็โครนิกลิเธียมอินเทคก็นอกจากจะมีเนฟโรเจนิก DI แล้วเนี่ยก็ยังพบว่ามีแคลเซียมสูงได้ด้วยมีไฮเปอร์แคลซีเมียได้ด้วยอันอื่นๆเป็นปลีกย่อยนะเป็นปลีกย่อยก็ไปอันนี้ก็ไปอ่านเอานะคะอาการนะแคลเซียมเนี่ยมีอาการและอาการแสดงนะไม่ใช่แค่มี volume depletion อย่างเดียวแล้วก็มี EKG change นะคะถ้าเกิดว่าอาการเนี่ยมันจะขึ้นกับดีกรีก็คือ severity แล้วก็ rate of onset ก็คือเป็นแบบ chronic หรือเป็นแบบ acute นะคะอาการทาง GI ส่วนมากก็จะเกิดในกรณีของคนที่เป็น chronic เช่น primary hyperparathyroidism นะหรือพวกคนไข้ transplant ของเราบางทีก็แคลเซียมสูงโครนิกหรือคนไข้ฟอกเลือดของเราแคลเซียมสูงโครนิกคนไข้ก็จะบ่นต้องมี constipation ใช่ไหมคนไข้ก็จะบอกว่ามีท้องผูกนะขอยาถ่ายเรื่อยนะคะเพราะว่าอันนี้การแคลเซียมสูงเนี่ยมันจะมี muscle tone ที่ลดลงแล้วก็มี autonomic function ที่ผิดปกติไปมี anorexia ขึ้นไส้อาเจียนนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยแคลเซียมเนี่ยสามารถที่จะ stimulate gastric secretion เพราะฉะนั้นเนี่ยจะพบว่าในคนไข้ที่เป็น primary hyperparathyroidism เนี่ยก็จะมี peptic ulcer diseaseแล้วก็ severe hypercalcemia เนี่ยสามารถที่จะทำให้มี deposition ของแคลเซียมใน pancreatic duct ได้ทำให้เกิด pancreatitis ได้พวกนี้ก็จะเป็นกรณีที่แคลเซียมสูงมาเป็นระยะเวลานานทางไตเนี่ยก็ทำให้เกิดนิ่วเพราะว่าพอแคลเซียมในร่างกายมากขึ้นแคลเซียมที่ออกมาทางไตมันก็สูงขึ้นพอแคลเซียมออกมาทางไตสูงขึ้นแล้วคนไข้เกิดกินน้ำน้อยก็เกิดนิ่วอันนี้เป็น presentation อันหนึ่งเลยถ้าคนไข้มาด้วยbilateral nephrocalcinosis เนี่ยต้องรู้เอาภาวะ primary hyperparathyroidism เสมอนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของนิ่วที่อยู่ในไตนะเกิดใน long standing hypercalcemia
แล้ว 20% ของคนไข้ primary hyperparathyroidism เนี่ยจะมีนิ่วและ 4-5% ของคนไข้ที่เป็นนิ่วเนี่ยก็จะมี primary hyperparathyroidism นะคะแล้วก็อันนี้เป็นเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือแคลเซียมโหลดเยอะขึ้นมันก็ออกมาทางยูรินมากขึ้นทางไตก็ยังทำให้เกิด nephrogenic DI ได้ด้วยนะ hypercalcemia เนี่ยทำให้มีปัสสาวะเยอะใช่ไหมการที่มีปัสสาวะเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่าภาวะ nephrogenic DI นะคะเพราะว่านอกจากนี้เนี่ยยังมีแคลเซียมยังได้ deposit ใน tubular interstitium ใน long term เนี่ย hypercalcemia เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้มี tubular interstitial injury ได้มี down regulation ของ aquaporin water channel reabsorb water ได้ลดลงก็เกิด nephrogenic DI มี polyuria แล้วก็มี polydipsia เมื่อไหร่คนไข้กินน้ำไม่ทันก็เกิด volume depletion เหมือนที่เราเห็นเวลาคนไข้เข้ามาในโรงพยาบาลมี hypercalcemia แล้วก็มี volume depletion นอกจากนี้ทำให้เกิด type 1 distal RTA ได้นะคะก็คือจะเห็นว่าอาจจะมาพร้อมกับ metabolic acidosis ได้สุดท้ายเนี่ยถ้าเราปล่อยคนไข้แคลเซียมสูงนานๆนะก็อาจจะทำให้เกิดมีภาวะ renal insufficiency มี vasoconstriction ใช่ไหมพอแคลเซียมสูงก็เกิด vasoconstriction ก็เกิดแล้วนอกจากนี้ยังมี natric uresis induced volume contraction ก็เกิดเป็น renal insufficiency ได้พอให้ IV เข้าไปเครียตินินคนไข้ก็จะดีขึ้น chronic hypercalcemia นานๆเนี่ยทำให้เกิด chronic hypercalcemic nephropathy ได้ก็คือแคลเซียมไปเกาะ tubular interstitial injury เป็น chronic ไปเลยอันนี้จะ irreversible นะคะก็มีลักษณะเหมือน tubular interstitial injury polyuria salt wasting นะคะแล้วก็ loss of renal function นะนี่ก็เป็น chronic ที่เป็นนานๆดังนั้นเนี่ยนอกจากแคลเซียมสูงนานๆเรากลัวเรื่องกระดูกผุแล้วเรากลัวเรื่อง acute kidney injury จากที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วจาก volume depletion จากvasoconstriction แล้วเนี่ยถ้าปล่อยให้โครนิกเนี่ยก็จะเกิดเป็นโครนิกอินจูรี่ต่อไตได้เช่นกันนั่นนี่เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราจะต้องรักษานะคะแม้กระทั่งในคนไข้ผู้ป่วยที่เราทรานสพลาที่มี persistent hyperparathyroidism ที่แคลเซียมสูงๆเราก็พยายามที่จะลดซีรัมแคลเซียมนะอันนี้เป็นอาการทางสมองนะคะก็คือถ้าใน severe hypercalcemia เนี่ยมันก็จะมีสับสนได้แต่ถ้าซีรัมแคลเซียมสูงมากๆก็มี confusion psychosis hallucination coma ได้นะคะทาง cardiovascular เนี่ยถ้าเป็นนานๆแคลเซียมก็ไปเกาะเหมือนกับคนไข้โรคไตของเราเนี่ยแคลเซียมสูงนานๆก็ไปเกาะใน coronary artery เกิด coronary calcification ไปเกาะใน heart valve เกิด aortic calcification ไป myocardial fiber แล้วก็มี QT interval ที่สั้นลงอันนี้เราก็คงรู้กันอยู่แล้วนะแล้วก็มี hypertension ได้นะคะแคลเซียมมันทำให้ vasoconstriction ใช่ไหมincrease tone ของเส้นเลือดใช่ไหมเวลาฟอกเลือดเราต้องการแคลเซียมสูงๆใช่ไหมเพราะมัน protect against hypotension แต่จริงๆแล้วมันไปเพิ่ม vascular tone เกิด vasoconstriction มันก็ถ้าในคนปกติมันก็ทำให้เกิด hypertension ได้ muscular ทำให้มี muscle weakness rheumatologic gout pseudo gout นะที่ตาเนี่ยก็เกิดเป็น band keratopathy เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะคะนี่ก็จะเป็นแคลเซียมฟอสเฟตเดโพซิตที่อยู่ในคอเนียนานๆจะเห็นสักคนหนึ่งนะก็เผอิญเราไม่ค่อยดูตาเราก็เลยไม่เห็นนะแคลเซียมสูงเราดูแต่ไตเราไม่ดูตา เราดูตาเราก็อาจจะได้เห็นนะคะคนไข้ไตเราน่าจะมีนะพี่เขาไม่ค่อยได้เดี๋ยวคราวหลังจะพยายามpay attentionดูตาเขานะน่าจะเยอะไม่ค่อยได้ดูอะค่ะdiagnosis นะก็ถ้า endocrine เนี่ยเขาจะให้ดูตาม PTH ใช่ไหมแต่พี่เนี่ยขอให้ pay attention ต่อ phosphate ด้วยเพราะมันมาพร้อมกับไอ้ basic metabolic panel ของเราอะนะหรือ comprehensive metabolic panel ของเรานะคะถ้าเราเห็น phosphate ปุ๊บมันจะช่วยไกด์เราได้ว่าคนนี้เนี่ยมี hypercalcemia จากอะไรถ้า phosphate มันต่ำหรือคล่อนต่ำเราจะนึกถึงค่าของ PTH กับ PTH-RP เลยนะคะก็คือถ้าเป็น PTH เนี่ยก็จะเป็น primary hyperparathyroidism ซึ่งวินิจฉัยก็คือเจาะ PTH ต่อไปนะยังไงก็ต้องเจาะ PTH นะคะไม่ได้บอกว่าไม่ต้องเจาะ PTH แต่ว่าให้สังเกตฟอสเฟตนิดนึงก็ยังดีหรือว่าถ้าในกรณีที่ PTH ไม่สูงมันก็จะต้องเป็น PTH-RP ซึ่งเราเจาะไม่ได้ PTH-RP ก็จะเป็นจาก solid tumor ทั้งหลายค่ะ non small cell lung cancer breast cancer cervical cancer kidney ด้วยนะคะ cancer ก็จะเป็น PTH-RP
ถ้าฟอสเฟตปกติก็จะเป็นสาเหตุอื่นที่เหลือทั้งหมดที่ไม่เกี่ยวกับ PTH หรือ PTHRP เช่น granulomatous disease มีการเพิ่มขึ้นของ 1,25 ไดไฮดรอกซีไวตามิน D synthesis จากตัว granuloma เป็น direct bone metastasis อันนี้ก็จะเป็นในกรณีของ multiple myeloma ส่วนใหญ่นะคะซึ่งไม่ได้ผลิต PTHRP ก็คือไป metastasize ไปที่กระดูกเลยภาวะ milk alkaline syndrome เดี๋ยวจะพูดต่อไปนะคะอันนี้ก็ค่อนข้างจะแรร์หน่อย familial hypocalciuric hypercalcemia นี่เป็น diagnosis by exclusion ซึ่งจะเป็น rare cause นะทาง endocrine ก็บอกให้วัด PTH เราก็ต้องวัดไปเพราะเราเห็นแคลเซียมสูงก็ต้องวัด PTH เสมออยู่แล้วนะแต่ก่อนที่ PTH กลับมาเนี่ยเราได้ฟอสเฟตมาก่อนเราก็พอจะเดาได้แล้วเราก็สักประวัติตรวจร่างกายเพิ่มเติมนะคะถ้าเกิดว่า PTH สูงขึ้นมาก็จะเป็นในกลุ่มของ primary hyperparathyroidism นะซึ่งในกรณีเนี้ยบางทีต้องแยกจาก familial ถ้าเกิดคนไข้ familial hypocalciuric hypercalcemia ถ้าคนไข้มี family history จะแตกต่างกันก็คือว่าถ้า primary hyperparathyroidism ก็คือมี bone desorption ใช่ไหมแคลเซียมโหลดก็เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นยูรีนแคลเซียมมันจะเพิ่มขึ้นแต่ในกรณีไอ้ familial disease อันนี้เขาจะมีความผิดปกติในการขับแคลเซียมออกทางปัสสาวะนะเพราะฉะนั้นก็จะมีการขับแคลเซียมออกลดลงก็จะทำให้มีซีรัมแคลเซียมเนี่ยสูงขึ้นโดยที่ PTH เป็นปกตินะคะเป็นปกติก็อันนี้ไม่ต้องจำมากหรอกเพราะข้อสอบก็ไม่ค่อยออกแล้วเราก็ไม่ค่อยเจอใน practice ของประเทศไทยของเรานะก็จำไว้เลยว่าวัด PTH เลยถ้า PTH สูงนะก็ primary hyperparathyroid นะคะอย่างคิดมานี่ที่จะไม่พูดถึงกรณีของ secondary ซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องตัดกันให้ขาดนะ secondary ใน kidney failure นี่อีกส่วนหนึ่งตัดกันให้ขาดมันพูดรวมกันไม่ได้มันมั่วนะคะดังนั้นฉันต้องแยกกันนะอันนี้ก็คือไตปกตินะแล้วถ้าเกิดว่า PTH low หรือว่า low normal นะคะก็กรณีเช่นนี้ก็จะต้องคิดถึงสาเหตุอื่นๆเมื่อกี้ทั้งหมดเลยเป็นผู้ที่ฟอสเฟตไม่ต่ำก็คล้ายๆกันนะก็คือฟอสเฟตไม่ต่ำก็ถ้าวัดมันวัดไม่ได้เลยแหละ PTHRP แคลซิไดแคลซิไทรอลพวกนี้เราวัดไม่ได้125เราวัดไม่ได้ PTHRP เราวัดไม่ได้เราวัดได้แค่แคลซิไดออลก็เห็นresident fellow mistake บ่อยๆว่าถ้าไอตัว25 OHD ต่ำเนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุของไฮโปแคลซีเมียได้ไอแคลซิไดออลคือ25ไฮดรอกซีไวตามินดีจริงๆแล้วมันเป็นไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าอย่างเราเนี่ยก็มีระดับแค่10กว่าเท่านั้นเราก็อยู่กันได้20ต้นๆนี่ก็เยอะแล้วนะส่วนใหญ่จะ15 16 17สำหรับผู้หญิงสมัยนี้นะก็ไม่เห็นมีใครมีไฮโปแคลซีเมียเลยเพราะฉะนั้นให้จำไว้เลยว่ามันคงต้องต่ำเตี้ยติดดิน5 6อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นสาเหตุได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการวัด25ดอกซี่ไวตามินดีไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ในความคิดเห็นของพี่นะแต่ถ้าเราวัด PTHRP ได้วัด125ได้จะช่วยมากแต่เราวัดไม่ได้ดังนั้นก็ไม่ต้องวัดไม่ค่อยมีประโยชน์นะก็วัดก็ดีแต่ไม่วัดก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเพราะนั้นถ้าPTHRP elevate ซึ่งเราแดกไม่ได้เราก็ต้องแดกว่าPTH มันลดลงนั่นเองในกลุ่มเนี้ย PTHRP elevate PTH มันก็จะลดลงเพราะในกลุ่มที่มี PTH ลดลงแต่มี hypercalcemia และมี hypophosphatemia ด้วยเราก็จะคิดถึง PTHRP ก็จะเป็น malignancy นะคะแล้วก็ถ้าในกรณีที่จะมีสาเหตุที่ทำให้แคลซิไทรออลเพิ่มขึ้นเช่นคนไข้กินแคลซิไทรออลออรัลหรือมี chronic granulomatous disease นะ excessive นี่ก็เป็น ectopic calcitriol production ก็ในกรณี granuloma นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือในกรณีที่มี direct bone metastasis เช่น multiple myeloma พวกนี้นะก็จะเป็นกลุ่มที่มีฟอสเฟตปกติเช่นกันแต่มี hypercalcemia นะนั่นเป็นความรู้สึกของพี่ว่าตัวฟอสเฟตมันช่วยมาก PTS ก็ช่วยนะคะแต่ว่ามันจะเป็นลำดับด้วยกันนะดังนั้นเนี่ยอย่าลืมที่จะดูฟอสเฟตก่อนนะคะพูดถึง primary hyperparathyroidism นิดนึงที่เราจะได้รับคอนซัลท์ก็คือคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่ asymptomatic แต่เราจะได้รับคอนซัลท์เพราะว่าไปทำอัลตราซาวด์โคแอบโดเมนแล้วพบว่ามีนิ่วนะคะนิ่วเนี่ยเกิดขึ้นได้ประมาณ 15% ของ primary hyperparathyroidism ซึ่งจะเป็น calcium oxalate กับ calcium phosphate นอกจากนี้เนี่ย primary hyperparathyroidism ก็เป็นสาเหตุของ osteoporosis ส่วนใหญ่คนไข้ก็ยังไม่มีอาการหรอกพวกนี้ก็ต้องไปทำ BND นิ่วก็ต้องไปทำอัลตราซาวด์นะคะพวกนี้ก็จะมักจะมาพร้อมกับ hypophosphatemia แล้วก็มักจะมี hypomagnesemia ร่วมด้วยแต่อันนี้มักจะถูกลืมเพราะแมกนีเซียมไม่ได้อยู่ในแพนเนลของเราถ้าเราไม่ตั้งใจเจาะเราก็จะไม่เห็นแมกนีเซียมเราก็จะไม่รู้ว่าไฮโปแมกนีเซียเนี่ยเป็นพาร์ทหนึ่งของอิเล็กโทรไลต์อิมบาลานซ์ที่เกิดขึ้นในไฮเปอร์พาราไทรอยดิซึมเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าแคลเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ยมันเข้าสู่ทางไทจังชันเดียวกันที่บริเวณติ๊กแอสเซนดิ้งริมของลูปออฟเฮนรี่ดังนั้นเวลาเรามีแคลเซียมโหลดเยอะๆนะ
โดยตัวของมันเองของแคลเซียมโหลดเยอะมันก็จะพยายามจะรีแอบซอร์บให้เยอะขึ้นนะทีนี้พอมันพยายามจะรีแอบซอร์บตรงนี้ให้เยอะขึ้นแมกนีเซียมมันก็ถูกคอมพีทไปดังนั้นมันจึงมีรีนอลแมกนีเซียมลอสในภาวะ primary hyperparathyroidism คนไข้จะมีไฮโปแมกนีเซียมสมัยก่อนเมื่อ20 กว่าปี 30 ปีมั้งคะเขายังวัดPTH ไม่ได้หรือวัดได้ไม่ดีเวลาที่หมอ ENT เขาตัดต่อมพาราไทรอยด์ไดแอคไพรมรี่ไฮเปอร์พาราไทรอยด์ซึ่งเวลาเขาตัดออกเนี่ยเขาจะไม่ใช่วัดได้ไม่ดีอาจจะวัดได้แต่ใช้เวลานานแมกนีเซียมมาเร็วกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาตัดพอหรือไม่พอเขาจะส่งซีรั่มแมกนีเซียมว่ามันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าถ้าซีรั่มแมกนีเซียมเพิ่มขึ้นแสดงว่าเขาน่าจะตัดต่อมออกไปได้พอนะเพราะว่า PTH สมัยนั้นส่งอาจจะใช้เวลาวัน2 วันถึงจะกลับมาไม่ทันใจนะคะอันนี้จริงนะเรื่องจริงไม่ได้พูดเล่นอันที่2นะเป็น hypercalcemia of malignancy เป็นสาเหตุที่พบบ่อยอันนี้เป็น outpatient setting หมอไตเรามักจะเจอเพราะว่าจะต้อง evaluate nephrocalcinosis อย่าลืมเจาะ PTH เสมอนะคะอันนี้ hypercalcemia of malignancy อันนี้เป็นสาเหตุที่พบบ่อยในinpatient setting เกิดใน 10-20% ของผู้ป่วยที่มี cancer mechanism มี 2 แบบก็คือการมี osteolytic metastasis ก็คือเช่น multiple myeloma ไป invade ตัวโบนเลยนะคะพอไปเข้ามาใน invade bone แล้ว tumor มันจะ release ไซโตไคน์พวกนี้TNF IL1 IL6 ไซโตไคน์พวกนี้มันสามารถที่จะ stimulate osteoclast differentiation แล้วก็ bone resorption ได้นะก็เพราะนั้นพอเข้าไปในกระดูกปุ๊บมันก็ไป release mediator ทำให้มี bone resorption นะซีรั่มเนื่องจากไฮดรอกซีแอปไทป์มันมีฟอสเฟตเป็นส่วนประกอบที่สำคัญด้วยดังนั้นมันจะเกิดการรีลีสทั้งแคลเซียมแล้วก็ฟอสเฟตออกมาจากโบนพวกนี้ก็จะมีฟอสเฟตที่เป็นปกตินะคะอีกแมคานิซึมหนึ่งก็คือการหลั่ง PTHRP การหลั่ง PTHRP เนี่ยเราเรียกว่าเป็น humoral hypercalcemia of malignancy เพราะว่ากรณีของแคลเซียมพวกนี้แคนเซอร์พวกนี้เช่น breast lung head and neck ที่เป็น squamous kidney bladder cervix uterus ovary เนี่ยบางทีไม่ต้องมี metastasis ก็ได้ก็คือตัวของมันเนี่ยหลั่ง PTHRP ออกมาเข้าสู่ circulation ทำให้เกิด hypercalcemia แล้วก็เกิด hypophosphatemia ด้วยมันไม่จำเป็นจะต้องไป invade bone อย่าเข้าใจผิดโดยตัวของมันถ้า tumor mass มันมากพอเนี่ยมันก็จะ release ตัว PTHRP ออกมาเข้าสู่ circulationไม่จำเป็นที่ต้องฟิล์มโบนแล้วมี osteoporosis หรือว่ามีลักษณะของ metastasis แต่มีก็ได้ไม่ผิดเพราะสุดท้ายมันก็ invade เข้าไปในโบน breast cancer มันก็เข้าโบนในที่สุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะมีหรือไม่มีก็ได้มีก็ช่วยเราก็ได้แอกได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่เป็นสาเหตุของ hypercalcemia เพราะมันสามารถหลั่ง PTHRP ได้แต่ว่าโซแซดตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถจะเจาะ PTHRP ได้จริงๆมันเจาะได้แต่ว่าแลบไม่เอามาทำนะคะทางเอนโดครินก็ไม่ที่รามาก็ไม่ได้เห็นว่าจำเป็นที่จะต้องเอาเข้ามาเจาะก็ถามไปหลายครั้งแล้วนะคะถามอาจารย์เอนโดครินว่าทำไมเราไม่เจาะ PTHRP สักทีค่ะโอเคอันต่อมาเป็น hypercalcemia ของ granulomatous disease นะคะก็คือเป็นอันนี้เป็นแมคานิซึมผ่านทางการผลิต1,25 ไดไฮดรอกซีไวตามินดีเพิ่มขึ้นโดย macrophage นะเช่น TB fungal infection Hodgkin ก็พบได้นะอันนี้นะคะมาพบได้บ่อยกว่า non Hodgkin lymphoma นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คนไข้เป็น Hodgkin เนี่ยเวลาเราให้ช็อคมันจะมีสเตียรอยด์ใช่ไหมมันก็จะช่วยแคลเซียมไปในตัวเลยเพราะมันจะไป inhibit 1,25 ไดไฮดรอกซีไวตามินดี synthesis ได้แล้วก็ไปลดแคลเซียม absorptionอันนี้ก็เป็นการ granulomatous disease ก็ตรงไปตรงมาเพราะนั้นอันนี้ถ้าเราเจาะ1,25 ดีได้เราก็จะพบว่ามันจะสูงขึ้น PTH ก็จะถูก suppress ถูกไหมคะเพราะแคลเซียมที่สูงขึ้นเช่นเดียวกันกับ PTHRP แคลเซียมสูงขึ้นตัว PTH ก็ถูก suppress เช่นกันนี่ก็จะให้ดู milk alkaline syndrome milk alkaline syndrome เนี่ยอันนี้เป็น study ในปี 1965 สมัยที่มีการรับประทานอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์หรืออัลลัมมิลมากนะคะในการรักษา peptic ulcer disease แล้วก็การกินแคลเซียมด้วยตอนนั้นก็เชื่อว่าช่วยรักษา peptic ulcer disease ก่อนที่เราจะมี H2 blocker และก่อนที่เราจะมีโปรตอนปั๊ม inhibitor เอาว่ากลุ่มคนไข้พวกนี้มีซีรั่มแคลเซียมสูงขึ้นเพราะกินแคลเซียมเยอะนะคะแล้วก็จะมีภาวะฟอสเฟตสูงขึ้นนิดหน่อยหรือว่าเท่าปกตินะแล้วก็จะมีการเพิ่มขึ้นของอัลคาโลซิสด้วยคาร์บอเนตนี่ก็เป็นอัลคาลิเมียแล้วก็พบว่ามีการเพิ่มขึ้นของซีรั่มครีเอตินิน
เพราะฉะนั้นมิลอัลคาไลน์ซินโดรมเนี่ยไปเป็นไตรแอดของการที่มีซีรัมแคลเซียมเพิ่มขึ้นมีอัลคาไลน์ก็คือมีภาวะอัลคาลิเนียแล้วก็มีซีรัมครีเอตินินสูงขึ้นเป็นผลจากการรับประทานแคลเซียมเยอะมากๆส่วนใหญ่ก็จะมีแอคทีฟวิตามินดีร่วมด้วยซึ่งไปเพิ่มแคลเซียมคาร์บอเนตแอบซอร์ปชันแล้วก็มีอัลคาโลซิสร่วมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราจะเห็นว่าคนไข้ทานทั้งแคลเซียมคาร์บอเนตทั้งโซเดียมไบคาร์บอเนตทั้งแคลซิทริออลนะพวกนี้ก็จะ potentiate ต่อการเกิดมิลอัลคาไลน์ซินโดรมการรักษาก็คือแคลเซียมโหลดมันเพิ่มขึ้นให้ IV แล้วก็หยุดยาเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็เป็น3อันใหญ่ๆทีนี้มาดูการรักษาไฮเปอร์แคลซีเมียก็คือการพยายามลดลง lower serum calcium concentration โดยการเพิ่ม urinary calcium excretion แล้วก็การ inhibit bone resorption นะแล้วก็พยายามลด intestinal calcium absorption ด้วยถ้าเป็นไปได้นะคะแล้วก็การสุดท้ายคือ